อย่างนี้เด็กที่เกิดมาแล้วมีความผิดปกติทางใบหน้าหรือกระโหลกศีรษะเนี่ยเขาจะมีผลกระทบต่อชีวิตเขาอย่างไรบ้างคะกระทบเยอะเลยร่างกายใบหน้าก็ผิดปกติเห็นก็ชัดเจนพ่อแม่ก็เครียดอวัยวะต่างๆไหนจะทำงานผิดปกติตาหูจมูกปากการกินการกลืนการหายใจค่ะโอ้ญาติพี่น้องก็เครียดโตขึ้นจะไปโรงเรียนทำยังไงจะไปทำงานทำยังไงสัมภาษณ์งานสมัครงานแยกไปหมดค่ะถ้ามีผลกระทบขนาดนี้แล้วเรามีวิธีการรักษาหรือจัดการกับปัญหานี้ยังไงบ้างคะอาจารย์สำคัญมากเลยการดูแลจะต้องเป็น3 ขากายใจสังคมเราจะเป็นหมอแล้วดูแลแต่ทางกายไม่ได้แล้วการรักษาเขาอะทางกายทั้งผ่าตัดทั้งไม่ผ่าตัดทางใจต้องมีทีมที่จะดูแลตรงนี้ด้วยเรื่องความเครียดเรื่องการปรับตัวปัญหาทางสังคมเราก็ต้องเข้าไปช่วยแบบนี้คนไข้ถึงจะได้รับการดูแลอย่างดีอย่างนี้เราก็เรียกว่าเป็นการรักษาแบบองค์รวมเลยใช่ไหมคะอาจารย์ใช่เยี่ยมไหมสุดยอดการดูแลทั้ง3ด้านเนี่ยมันจะทำได้ก็ต้องมีทีมสหวิชาชีพเป็นแกนหลักซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและศีรษะถ้าเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหวซึ่งพบมากที่สุดเป็น congenital anomaly ของใบหน้าที่พบมากที่สุดทีมสหวิชาชีพหลักจะมี3 สาขาก็คือศัลยแพทย์จะเป็น plastic surgeon หรือจะเป็น oral and maxillofacial surgeon ก็ได้อันที่2จะต้องเป็นทันตแพทย์จัดฟันและอันที่3ก็คือนักแก้ไขการพูดแต่สำหรับความพิการชนิดอื่นๆที่รุนแรงกว่าปากแหว่งเพดานโหวอันนี้จะต้องอาศัยทีมสหวิชาชีพที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น neurosurgeon นะครับกุมารแพทย์แพทย์ ENT นะครับจักษุแพทย์รังสีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะกับส่วนนี้วิสัญญีแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญคนไข้กลุ่มนี้โดยเฉพาะยิ่งการดมยาสลบในเด็กนักจิตวิทยาด้วยนักสังคมสงเคราะห์ด้วยการดูแลรักษาด้านแรกก็คือการดูแลรักษาทางกายอันนี้เป็นการแพทย์ที่พวกเราคุ้นเคยกันการรักษาทางกายเนี่ยก็จะมีทั้งการผ่าตัดแล้วก็การรักษาที่ไม่ใช่การผ่าตัดแต่ทั้ง2 อย่างนี้ที่สำคัญคือจะต้องเป็นการรักษาที่มีคุณภาพและต้องเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะครับจำเป็นจะต้องทำในเวลาที่เหมาะสมซึ่งเวลาที่เหมาะสมเนี่ยเกิดจากการพิจารณาปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนของความพิการผิดรูปผลกระทบของโรคที่มีกับอวัยวะสำคัญบนใบหน้าและศีรษะธรรมชาติของโรคเองอันตรายและผลเสียของการรักษาเองด้วยนะและสุดท้ายก็คือความพร้อมของแพทย์และโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยตอนนี้เราลองมาดูตัวอย่างการรักษาแล้วก็เวลาที่เหมาะสมที่จะต้องให้การรักษาในโรคต่างๆอันนี้เป็นปากแหว่งชนิดที่เป็นด้านเดียวถ้าเป็นปากแหว่งข้างเดียวแต่ว่ามีสันเหงือกแหว่งร่วมด้วยนะครับคือมี aura cleft กรณีเป็นเพดานโหวโรคใบหน้าแหว่งแต่กำเนิด facial clefts โรคงวงช้าง frontal ethmoidal encephalomenincocele microtia craniofacial microsomia หรือโรคใบหน้าเล็กแต่กำเนิด Treacher Collins syndrome
craniosynostosis ที่เป็นกับซูเจอร์เดี่ยว craniosynostosis ที่เป็นกับหลายๆซูเจอร์ พี่โจ้พี่โจ้พี่โจ้คะ ว่าไง เมื่อกี้พี่ฝันว่าอะไรเหรอคะ ฝันเหรออ๋อ ก่อนที่เราจะให้การรักษาอะไรเนี่ย ที่เป็น definitive treatment ต้องมองหาภาวะซ่อนเร้น ซึ่งต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว ไม่นั้นน่ะรู้ไหม จะทำให้คนไข้เกิดความพิการถาวรได้ เข้าใจไหมเข้าใจนะ โจฝันได้ถูกต้องพูดได้ดีมาก ใช่ไหม อย่างนี้ก็ต้องยกโทษให้โจโจ้ที่นอนหลับใช่ไหมคะ ทุกคนจะยกโทษเนาะ ได้ค่ะ ยกโทษก็ได้ค่ะ เพราะทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะ โอเค มาดูกันครับ ภาวะซ่อนเร้นหรือเร่งด่วนที่อาจจะพบได้ในโรคต่างๆ เคปพาเลตชอบมีน้ำข้างในหูชั้นกลาง ซึ่งทิ้งไว้จะหูหนวก เพราะฉะนั้นต้องรีบดูแลรักษา ในเฟเชียลเคลปถ้าไม่มีการสร้างเปลือกตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตาบนอันตรายมากอาจจะมีตาบอดได้ craniosynostosis อาจจะมีความดันในกระโหลกศีรษะสูงมากจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด อาจจะมีทางเดินหายใจอุดตันอย่างรุนแรงจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม กระโหลกศีรษะที่ไม่ขยายตัวตามปกติ mid face ที่มีขนาดเล็ก อาจจะทำให้ลูกตาโป่งมากจนกระทั่งหลับตาไม่สนิท มีแผลที่กระจกตา แพทย์ทั่วไปมีส่วนช่วยได้อย่างมากในการจะป้องกันภาวะตาบอดในคนไข้เหล่านี้ เบ้าตาที่ผิดปกติห่างกันผิดปกติหรือสูงต่ำผิดปกติ อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีการเลือกใช้ตาข้างใดข้างหนึ่ง ขากรรไกรล่างของผู้ป่วยที่มี craniofacial microsomia ทั้งสองข้างอาจจะเล็กได้มากจนทางเดินหายใจตีบแคบอย่างรุนแรง frontoethmoidal encephalomenincocele หรือโรคงวงช้าง ก้อนสมองที่ยื่นออกมาอาจจะแตกรั่วเป็นแผล มีเซฟรั่วไหล ต้องรีบจัดการ ผู้ป่วยที่เป็น Pierre-Robert sequence และ Treacher-Collins syndrome มีขากรรไกรล่างที่เล็กกว่าปกติ อาจจะมีทางเดินหายใจติดแคบได้เป็นอย่างมาก arterial malformation สามารถมีเลือดปริมาณมากไหลจากฝั่ง arterial ไปยังฝั่ง venous ทำให้เกิด heart failure ตัวก้อนเองก็มีความเสี่ยงที่จะมีเลือดออกเป็นจำนวนมากจนเป็นอันตรายถึงชีวิต สิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่เหมาะสมอย่างรวดเร็ว การรักษาด้านที่2ก็คือด้านจิตใจ ความผิดปกติที่เห็นชัดเจนบนใบหน้าศีรษะเนี่ยเป็นความเครียดที่จะมีผลต่อจิตใจผู้ป่วยแล้วก็สมาชิกครอบครัวได้เป็นอย่างมากเลย ถ้าผู้ป่วยมีการตอบสนองต่อความเครียดอย่างไม่เหมาะสมนะครับก็จะไปลงเอยด้วยเกิดภาวะวิตกกังวลมีภาวะซึมเศร้าก็ขาดความนับถือในตัวเองอาจจะรุนแรงก้าวร้าวหรือไปทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายผู้อื่นก็ได้ในที่สุดคุณภาพชีวิตเขาก็จะลดลงเพราะฉะนั้นการดูแลทางจิตใจที่ถูกต้องเนี่ยมันจะช่วยหยุดกระบวนการตอบสนองต่อความเครียดที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมในการตอบสนองต่อความเครียดอย่างไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะนำไปสู่บุคลิกภาพที่ไม่ดีนะไม่พึงประสงค์ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาในการเข้าสังคมถ้าได้นักจิตวิทยามาช่วยดูแลนักจิตวิทยาเนี่ยจะสามารถช่วยส่งเสริมความคิดกับพฤติกรรมที่เป็นบวกนะครับด้วยวิธีการต่างๆแล้วก็จะมาช่วยลดความวิตกกังวลของผู้ป่วยคอยเอาใจใส่เพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็จะรู้สึกว่าไม่ถูกทอดทิ้งในขณะที่พ่อแม่กับคนในครอบครัวเนี่ยก็ควรจะต้องทำอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องยาวนานมากกว่านะจิตวิทยาอีกเพราะว่าอยู่กับผู้ป่วยต้องช่วยกันพยายามมองข้ามความบกพร่องของทางกายนะครับพยายามส่งเสริมคุณลักษณะภายในและความสามารถมากกว่ารูปลักษณ์ของเขาพยายามทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าแล้วก็หาโอกาสที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเขารู้สึกดีๆกับตัวเองพยายามสร้างประสบการณ์เชิงบวกการรักษาด้านที่3ก็คือด้านสังคม
ผู้ที่จะช่วยเราตรงนี้ได้ดีที่สุดก็คือนักสังคมสงเคราะห์จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาทางสังคมนะครับปัญหาทางสังคมเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคต่อการรักษาทางกายได้ไม่มาตรวจไม่มารักษานะครับทั้งยังจะช่วยสนับสนุนด้านการศึกษาด้านอาชีพและการใช้ชีวิตด้วยฉะนั้นเป้าหมายที่เราดูแลคนไข้ทางด้านสังคมเนี่ยก็คือพยายามทำให้เขาเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ประกอบอาชีพได้ตามศักยภาพของร่างกายเขาเห็นไหมครับทั้งหมดนี้ที่ดูมาเป็นเพียงภาพรวมเป็นหลักการที่เราจะดูแลคนไข้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและศีรษะค่ะแต่ทั้งนี้นะคะก็ยังมีโรคแล้วก็กลุ่มอาการต่างๆอีกมากมายหลายอย่างที่เรายังเรียนรู้กันไม่หมดในคลิป เยอะเลย นี้ เนาะ มากเลยค่ะ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะ เราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้แล้วก็หาเนื้อหาอ่านกันต่อหลังจากคลิปนี้นะคะ ค่ะซึ่งหลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าน้องๆจะสามารถวินิจฉัยโรคต่างๆได้อย่างถูกต้องเนาะ หลังจากวินิจฉัยได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องให้การรักษาเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นแล้วเราก็นำคนไข้เข้าสู่กระบวนการรักษาให้เร็วที่สุดค่ะ ใช่เลย ว้าวถือว่าเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักษาได้ถูกต้องวินิจฉัยได้ถูกต้องสุดท้ายคนไข้ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมคะอาจารย์ ถั่วต้มอาจารย์ดีใจมากเลยที่พวกเราทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้ หวังว่าพวกเราทุกคนจะช่วยกันดูแลคนไข้กลุ่มนี้ให้เขามีความสุขมากๆขึ้นไปนะครับ ได้ สุ เล ด ยครับ ยอด